ในแต่ละวันคุณผู้ชมเสียค่าเดินทางกันเท่าไหร่บ้างคะแล้วเดินทางกันกี่ต่อจริงๆเรื่องเดินทางนี่เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะเกี่ยวข้องโดยตรงกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนค่ะไปทำงานไปโรงเรียนใครๆก็ต้องเดินทางแต่ระบบขนส่งสาธารณะทุกวันนี้มันยังมีอุปสรรคมีเงื่อนไขเยอะเหลือเกินค่าใช้จ่ายค่าเดินทางในแต่ละวันก็แพงสูงเกินค่าครองชีพนะคะแล้วมันยังมีความไม่เท่ากันมันมีความเหลื่อมล้ำของการใช้ระบบขนส่งสาธารณะระหว่างในเมืองกับนอกเมืองกรุงเทพกับต่างจังหวัดอีกค่ะคุณเจษฎามันก็มีคำถามตามมาอีกนะคะว่านโยบายด้านการขนส่งสาธารณะของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยพุ่งเป้ามาเฉพาะกทมเอาใจแค่คนกรุงเทพเท่านั้นหรือไม่มองประเด็นนี้กันต่อในช่วงขยายเสียงเปลี่ยนเมืองกับคุณวิภาพรค่ะเพราะประเทศไทยไม่ได้มีแค่กรุงเทพค่ะปัญหาเรื่องการเดินทางของคนต่างจังหวัดยังมีอยู่และไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะมันคือต้นทุนชีวิตของคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ค่ะโจทย์วันนี้ก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องค่าโดยสารต้องถูกนะคะแต่จะทำอย่างไรให้ขนส่งสาธารณะทั่วถึงยั่งยืนเท่าเทียมสำหรับคนต่างจังหวัดด้วยค่ะเชียงใหม่เป็นหนึ่งในจังหวัดที่พยายามอย่างมากในการทำเรื่องนี้มาหลายต่อหลายปีนะคะเอาเฉพาะปีนี้อบจ.เชียงใหม่เขาตัดสินใจลงมือทำขนส่งสาธารณะด้วยตนเองจากเงินภาษีรถยนต์ที่จัดเก็บได้ในจังหวัดค่ะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อรถโดยสารไฟฟ้าหรือว่า EV Bus ขนาด 24 ที่นั่งนะคะมีการเปิดเดินรถ 2 เส้นทางแรกคาดการณ์ว่าคนเชียงใหม่จะได้ใช้ปลายปีนี้ค่ะเอาแค่เรื่องนี้ก็ชัดเจนว่าท้องถิ่นอย่างเชียงใหม่พยายามทำให้ขนส่งสาธารณะเป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานนะคะภาคประชาชนเครือข่ายขนส่งสาธารณะในเชียงใหม่เขามองเรื่องนี้กันอย่างไรฟังเสียงค่ะคิดว่าขนส่งสาธารณะควรเป็นของทุกคนคือสวัสดิการคือมันควรเป็นสวัสดิการที่ประชาชนเราขึ้นได้ค่ะหนูที่เป็นนักเรียนเนี่ยสามารถเดินทางไปที่ไกลๆขึ้นได้แต่ว่าสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้อาจจะ20 บาทตลอดสายจริงๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนเด็กผู้ใหญ่อะไรมันต้องใช้ได้ทั่วไปเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถสาธารณะเนี่ยควรจะเป็นพื้นฐานแล้วก็เริ่มจากเด็กนักเรียนนะครับนักศึกษาที่เขาจะได้ปรับตัวพฤติกรรมครับอยู่ในรถสาธารณะทำให้มันลดการจราจรติดขัดลดค่าใช้จ่ายด้วยครับไม่ใช่แค่เชียงใหม่นะคะหลายปีที่ผ่านมาหลายจังหวัดพยายามทำเรื่องนี้นะคะทั้งที่ลำพูนภูเก็ตแล้วก็ที่ขอนแก่นด้วยค่ะมีทั้งรูปแบบท้องถิ่นลงทุนเองเลยค่ะแล้วก็มีรูปแบบท้องถิ่นไปสร้างความร่วมมือกับเอกชนร่วมลงทุนกับเอกชนก็มีนะคะแต่ข้อจำกัดที่ท้องถิ่นเจอก็คือมีหน้าที่ค่ะแต่อำนาจและงบประมาณไปไม่ถึงนะคะอำนาจยังคงต้องผูกโยงอยู่กับส่วนกลางแถมกฎหมายที่มีไม่เอื้อต่อการให้ท้องถิ่นจัดการขนส่งสาธารณะด้วยตนเองยกตัวอย่างกลับไปที่เชียงใหม่ค่ะเชียงใหม่เขามีการขับเคลื่อนร่างพรบเชียงใหม่มหานครคุยเรื่องนี้กันมามากกว่า10 ปีนะคะผลักดันให้เชียงใหม่มีอำนาจกำหนดนโยบายเมืองของตนเองกำหนดระบบขนส่งสาธารณะของตนเองแต่จนถึงวันนี้ปี 68 พรบเชียงใหม่มหานครยังไม่คืบเลยค่ะก็เลยทำให้เชียงใหม่ไม่สามารถเดินหน้าจัดการขนส่งสาธารณะได้เต็มรูปแบบเท่าที่ทำได้ตอนนี้ก็คงต้องพึ่งพารัฐจากส่วนกลางเป็นหลักนะคะความหวังดังขึ้นอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่พรรคภูมิใจไทยแล้วก็รัฐบาลคุณอนุทินเดินหน้าผลักดันเรื่องพรบตั๋วร่วมนะคะเป็นหนึ่งในกฎหมายสำคัญที่มีเป้าหมายยกระดับขนส่งสาธารณะของประเทศไทยค่ะแต่ว่าพรบตั๋วร่วมวันนี้ถ้าทำได้จริงนะคะจะเป็นประโยชน์เฉพาะคนกรุงเทพค่ะผ่าน3วาระของสสไปแล้วนะคะอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมเข้าสู่การพิจารณาของสวถ้าประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาและบังคับใช้คนกรุงเทพจะได้ประโยชน์แน่ๆค่ะแต่คนต่างจังหวัดคนในหัวเมืองใหญ่ดูเหมือนจะยังได้ประโยชน์ไม่เต็มที่เพราะโครงสร้างขนส่งสาธารณะที่มีอยู่มันยังไม่สามารถครอบคลุมเท่าเทียมและสะดวกได้อย่างกรุงเทพนะคะโจทย์คำถามก็เลยต้องตั้งคำถามว่าเอาแล้ววันนี้ท้องถิ่นยังขาดอะไรฟังมุมมองจากคุณสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิค่ะท่านเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการตั๋วร่วมค่ะท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้ก็ยังขาดทั้งอำนาจและงบประมาณเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศแบบรัฐราชการรวมศูนย์มากๆเลยนะครับถามว่าทำไมต้องกระจายอำนาจและงบประมาณไปให้ท้องถิ่นก็เพราะว่าด้วยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยการที่ท้องถิ่นจะออกแบบขนส่งสาธารณะของตัวเองเนี่ยท้องถิ่นรู้ความต้องการของตัวเองดีที่สุด
แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับแค่ซื้อรถเมล์มาวิ่งเนี่ยทำไมต้องไปขอส่วนกลางนะส่วนกลางควรจะให้กรอบเงินแล้วก็ให้ท้องถิ่นไปเลือกจัดสรรเอง หน้าที่ของส่วนกลางจริงๆแล้วควรจะไปแค่ดูแลแบบมาตรฐานความปลอดภัยอะไรลักษณะอย่างนี้ส่วนจะมีเส้นทางกี่เส้นวิ่งรถเมล์ถี่บ่อยแค่ไหนใช้เงินมากน้อยเพียงใดท้องถิ่นเขาควรจะมีการตัดสินใจได้ด้วยตัวของตัวเองซึ่งแน่นอนว่าเวลาท้องถิ่นบริหารเนี่ยบริการสาธารณะมันไม่ได้มีแค่ขนส่งสาธารณะมันมีบริการอื่นด้วยเขาก็ต้องเวทกับเรื่องอื่นๆถ้ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเอาจริงๆมันสามารถทำได้นะครับใน4 เดือนนี้เร่งออกกฎหมายลูกอะไรต่างๆมันเป็นสิ่งที่ทำคู่ขนานกันได้แม้ยังไม่ผ่านวุฒิสภาคือตอนนี้มันผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนะครับแล้วก็ผ่านอย่างเป็นเอกฉันท์ด้วยไม่ใช่ว่าต้องรอครับระหว่างนี้ก็สามารถร่างสิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวกับกฎหมายลูกนะบางอันมันอยู่ในรูปของกฎกระทรวงอะไรนะหรือว่าเป็นระเบียบอะไรต่างๆที่ไปรองรับพรบตั๋วร่วม เชื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ในหัวเมืองใหญ่ๆในต่างจังหวัดก็อยากจะใช้ตั๋วใบเดียวขึ้นรถลงเรือต่อรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์ได้ด้วยนะคะทั้งหมดนี้เป็นโจทย์ของท้องถิ่นค่ะจะใช้ตั๋วร่วมได้จำเป็นต้องมีระบบขนส่งสาธารณะที่ทั่วถึงรัฐส่วนกลางจำเป็นต้องกระจายอำนาจและงบประมาณให้กับท้องถิ่นได้จัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะคะคุณเจษฎาคุณวิสาคะถ้ากระจายอำนาจเชื่อว่าท้องถิ่นทำได้เราก็เชื่อว่าจะมีขนส่งสาธารณะที่ตอบโจทย์การเดินทางของคนในแต่ละพื้นที่ซึ่งโจทย์มันไม่เหมือนกันจริงๆค่ะราคาต้องดีแล้วก็ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ ถูกต้องแล้วเขาบอกว่าทำขนส่งสาธารณะอย่าคิดนะว่าจะกำไร เพราะต้องมองว่านี่คือสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่ประชาชนต้องมีค่ะ ขอบคุณคุณวิภาพรค่ะ ขอบคุณครับ